นิยายเสียงวายเรื่องชั่วโมงพิศวงคืนมรณะภาคยูเอกเขียนโดยคามุอิเคียวหากชื่นชอบผลงานสามารถกดติดตามกดซับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆนะคะคำเตือนนิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบและมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้ฟังถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้เรื่องผีที่นำมาเขียนเกิดจากการแต่งเติมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลจริงหรือสถานที่ใดโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังหากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวแนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะตอนที่ 7เธออยู่ข้างหลังได้ยินเสียงฉันหรือเปล่ารู้สึกถึงฉันบ้างไหมเด็กหนุ่มร่างสูงสะดุ้งตื่นจากห่วงนินทราใบหน้าขาวซีดนั้นเต็มไปด้วยหยาดเม็ดเหงื่อที่ไหลซึมออกราวกับร่างกายไปออกแรงมาอย่างหนักในตาสีเงินวาวเรียวเล็กเหลียวมองรอบๆตัวตามสัญชาตญาณก่อนจะถอนหายใจยาวด้วยความรู้สึกโล่งใจพร้อมกับเอาผ้านวมคลุมโปงด้วยความหวาดกลัวเขากำลังนอนหลับอยู่ดีๆแต่ทว่าจู่ๆเหมือนตกอยู่ในห้วงความฝันแต่แยกแยะความฝันและความจริงไม่ออกซุ้มเสียงของเด็กสาวเอาแต่ถามไถ่เขาราวกับเธอกระซิบติดข้างหูของเขาจนเด็กหนุ่มรู้สึกร่างกายหนักอึ้งไปหมดมันเกิดอะไรขึ้นกันทำไมถึงเป็นแบบนี้เขาได้แต่ถามตนเองในใจก่อนจะค่อยๆหลับตาลงสู่ความมืดมิดยามเช้าที่แสนสดใสวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งอีกวันพวกนักเรียนต่างพากันเดินทางมาโรงเรียนตามปกติรวมถึงเด็กหนุ่มร่างสูงเรือนผมสีน้ำตาลเข้มออกแดดสะท้อนอมแดงเขาพยายามพาร่างสูงของตนขึ้นบันไดมาด้วยความเชื่องช้ามือข้างหนึ่งยังคงใช้ไม้เท้าพยุงเพื่อไม่ให้เสียหลักเพราะเท้าที่ยังไม่หายดีตามปกติเฮ้ริวอิจินายมาโรงเรียนได้แล้วเหรอเด็กหนุ่มร่างสูงโปร่งร้องทักเมื่อเดินผ่านมาเรือนผมสีดำนินยาวและบ่าที่บัดนี้ถูกรวบมัดดูเรียบร้อยกว่าเดิมนายจะมัวยืนดูอยู่โดยไม่ช่วยฉันหรือไงมิซึรุเด็กหนุ่มร่างสูงกล่าวขึ้นเมื่อมองเพื่อนสนิทไม่มีทีท่าขยับมาช่วยมิซึรุได้แต่ยิ้มก่อนจะเดินเข้ามาช่วยเพื่อนของตนให้เดินไปถึงห้องอรุณสวัสดิ์ซากุระร้องทักเพื่อนร่วมห้องของตนตามปกติก่อนเหลียวมองเด็กหนุ่มทั้งสองที่กำลังเดินเข้าห้องมาริวอิจิจริงด้วยขาหายดีแล้วเหรอซากุระร้องขึ้นด้วยความประหลาดใจปนดีใจในเวลาเดียวกันพร้อมกับเดินไปหาเด็กหนุ่มทั้งสองก็ยังไม่หายสนิทหรอกแต่ฉันยังไม่อยากหยุดเรียนนานๆแม้อยู่บ้านคนเดียวคงรู้สึกเหงาสินะเด็กหนุ่มร่างสูงสีหน้ากระตุกเมื่อโดนคำพูดแทงใจดำของเด็กสาวมิซึรุที่สังเกตเห็นก็อมยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเบือนหน้าไปทางอื่นเพื่อไม่ให้ริวอิจิเห็นที่ตนเองแอบยิ้มขำมัวแต่คุยนานฉันว่าพาริวอิจิไปนั่งก่อนเถอะขาสั่นหมดแล้วมิซึรุระบายยิ้มเล็กน้อยเพราะเขาพยุงเจ้าคนร่างใหญ่นี้มาตั้งแต่ขึ้นบันไดอีกทั้งริวอิจิไม่ยอมปล่อยอีกคิดจะใช้แรงงานไปถึงเมื่อไหร่นั้นสิเจ้ามิซึรุนี่ก็อ่อนปวกเปียกจริงคงเหนื่อยละสิท่าริวอิจิหันไปมองอีกฝ่ายด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะฟังดูถักถางว่าร่างกายของมิซึรุอ่อนแอปวกเปียกแม้จะจริงที่เขาจะเจ็บป่วยอ่อนแอง่ายจนเด็กหนุ่มร่างสูงโปร่งเริ่มรู้สึกหมั่นไส้ใช้เท้ากระแทกไปยังเท้าที่บาดเจ็บของริวอิจิอุ๊บนี้แกมิซึรุมันเจ็บนะริวอิจิถึงกับสะบัดเจ็บจริงแม้ไม่ได้ร้ายแรงแต่พอถูกสะกิดแผลก็มีปวดกันบ้างงั้นก็ต้องรีบพาไปนั่งที่เร็วๆสินะมิซึรุกล่าวด้วยน้ำเสียงยินดีปนสะใจพร้อมอมยิ้มอย่างผู้มีชัยก่อนจะพาริวอิจิไปนั่งที่ฝากไว้ก่อนเถอะริวอิจิบ่นอุบอิบอย่างเจ็บใจซากุระที่ยืนดูก็แอบอมยิ้มอย่างขำๆก่อนบอกความผิดที่เขาทำก็อยากไปว่ามิซึรุอ่อนปวกเปียกทำไมล่ะเด็กหนุ่มร่างบางเรือนผมสีดำนินสลวยยาวระคอเดินขึ้นบันไดอย่างเช่นเคยในตาสีดำนินเหลียวมองขึ้นยังสุดปลายบันไดก่อนจะสะดุดกับบางสิ่งบางอย่างจนยูเอะต้องจ้องมองอย่างสนเทศสิ่งที่เด็กหนุ่มเห็นนั้นคือร่างของหญิงสาวสวมชุดสีฟ้าสวยกำลังนั่งขี่คอของเด็กหนุ่มอีกคนซึ่งยูเอะรู้จักเขาเป็นอย่างดีเพราะเขาก็คือเพื่อนร่วมห้องของยูเอะทาคามูระมาซากิอรุณสวัสดิ์ทาคามูระยูเอะตัดสินใจร้องทักอีกฝ่ายเพราะทาคามูระเป็นเพื่อนที่นั่งถัดจากยูเอะพวกเขาทำการทักทายและแนะนำตัวช่วงสัปดาห์ที่แล้วแม้ว่าจะมีเรื่องมากมายไม่ค่อยได้คุยกันก็เถอะแต่ลักษณะของทาคามูระเด่นอยู่แล้วโดยเฉพาะดวงตาคู่นั้นไม่ได้สีดำนินแบบคนญี่ปุ่นทั่วไปแต่เป็นสีเทาเงินเป็นลักษณะสีตายีนด้อยเพราะฉะนั้นทาคามูระจึงสวมแว่นตาเพราะสายตาไม่ค่อยดีซึ่งเด็กหนุ่มร่างสูงหยุดเดินแล้วเหลียวมองอรุณสวัสดิ์โคบายชิซังเด็กหนุ่มร่างสูงระบายยิ้มจางๆ
ในตาสีเงินเรียวเล็กภายใต้กรอบแว่นตาดูเหนื่อยล้าอย่างประหลาดและหญิงสาวที่เคยขึ้นขี่คอก็จางหายไปพร้อมรอยยิ้มที่ดูเยือกเย็นจนหน้าขนลุกนั้นดูเหมือนทาคามูระไม่รู้สึกตัวเลยว่าได้แบกสิ่งเจ้าปัญหาไว้ดูเหนื่อยนะเมื่อคืนนอนไม่พอเหรอยูเอะกล่าวอย่างเป็นห่วงก็นิดหน่อยนะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วรู้สึกตัวเบาขึ้นเยอะเลยสีหน้าของทาคามูระเองแสดงความงุนงงอยู่ชั่วขณะก่อนที่ทั้งคู่จะเดินไปห้องเรียนพร้อมกันยูเอะได้แต่มองอย่างสงสัยแต่ก็ไม่กล้าถามออกไปเขาจึงรีบเดินเข้าห้องเรียนทันทีเมื่อมาถึงห้องเรียนสายตาของเขาสบเข้ากับเด็กหนุ่มเจ้าของเรือนผมสีน้ำตาลแดงเข้มอาริวจังเมื่อเด็กหนุ่มเดินเข้าห้องมาเห็นร่างสูงที่คุ้นเคยนั่งยิ้มและหัวเราะอยู่กับกลุ่มเพื่อนเขาจึงรีบเดินไปหาทันทีอรุณสวัสดิ์จะยูเอะคุงซากุระร้องทักเมื่อเห็นยูเอะเดินเข้ามายูเอะจึงทักทายกลับไปกับเพื่อนในกลุ่มของริวอิจิทุกๆคนแต่ละคนเขายังไม่เคยคุยด้วยแต่ทุกคนจำยูเอะได้ขาหายดีแล้วเหรอริวจังยังหรอกแต่พอจะเดินได้หน้าแต่ก็คงเจ็บหนักเพราะโดนมิซึรุกระแทกไปอีกแผลซากุระพูดไปอมยิ้มไปพลางเมื่อนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานเอะมิซึรุน่าเหรอยูเอะหันไปมองเด็กหนุ่มร่างสูงโปร่งที่นั่งยิ้มอยู่ไม่ไกลแต่สิ่งนั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะตอนนี้ริวอิจิจ้องมองทั้งคู่อย่างสงสัยพวกนายสองคนสนิทกันตอนไหนที่ถามเพราะยูเอะเรียกมิซึรุและหันไปมองอีกคนที่ยิ้มตอบราวกับสนิทสนมกันตอนที่นายมัวแต่นอนสมเจ็บขาอยู่กับบ้านในวันอาทิตย์น่ะสิมิซึรุเป็นฝ่ายตอบคำถามริวอิจิจึงพยักหน้าวันที่มาเยี่ยมเขาสินะขากลับคงบังเอิญไปเจอมิซึรุเข้าระหว่างทางก่อนจะครุ่นคิดอะไรบางอย่างอะไรทำให้ทั้งสองคนคุยกันนะฉันว่านะยูเอะก็อยู่ที่โรงเรียนนี้ตั้งอาทิตย์แล้วฉันอยากให้พวกเราสนิทกันเร็วๆจากนี้ไปก็เรียกชื่อได้ตามสบายเลยนะยูเอะริวอิจิส่งยิ้มมาให้แต่สายตากลับมองมาทางยูเอะอย่างประหลาดเด็กหนุ่มจึงได้แต่พยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของร่างสูงพวกเพื่อนๆในกลุ่มเองก็ตอบตกลงเพราะพวกเขาก็อยากเรียกยูเอะด้วยเป็นกันเองมากกว่าไม่นานนักทั้งหมดก็เริ่มกลับไปนั่งที่ของใครของมันเข้าสู่โฮมรูมช่วงเช้ากันตามปกติยกเว้นแต่ความรู้สึกประหลาดที่แล่นเข้ามาจนทำให้ยูเอะอยู่ไม่ค่อยเป็นสุขจนทำให้ริวอิจิสงสัยไม่ได้จนต้องเอ่ยปากถามเขานั่งอยู่ทางด้านหลังถัดไปจากยูเอะนายไปเจออะไรมาเหรอยูเอะสีตาของนายถึงเปลี่ยนสีฉันเห็นมันตั้งแต่ที่นายเดินเข้ามาในห้องแล้วอย่างที่นายคิดนั้นแหละริวจังเขาก็ว่าทำไมริวอิจิถึงมองเขาแปลกๆช่วงเช้าแสดงว่าสิ่งที่พบเจอมาเมื่อเช้าคงมีพลังงานบางอย่างรุนแรงจนทำให้ริวอิจิมองเห็นแต่เพราะเขาสัมผัสกับทาคามูระมามันจึงแสดงแต่ริวอิจิไม่ได้เข้าใกล้ทาคามูระยูเอะจึงไม่เห็นดวงตาของริวอิจิแสดงคราวนี้เจออยู่ที่ไหนล่ะทาคามูระฉันเจอเขาก่อนจะมาที่ห้องริวอิจิเมื่อได้ยินจึงหันไปมองเด็กหนุ่มร่างสูงสวมแว่นตาหนาตรงนั้นที่นั่งถัดไปจากยูเอะในตาสีเงินเรียวเล็กนั้นพร้อมกับในตาข้างหนึ่งที่ปรากฏสีแดงและภาพเบื้องหน้าที่ริวอิจิเห็นจู่ๆเรือนร่างหญิงสาวในชุดสีฟ้าปรากฏขึ้นเธอกำลังหันมายิ้มให้พวกเขาด้วยรอยยิ้มที่เยือกเย็นจนหน้าขนลุกใบหน้าขาวซีดเผือดเรือนผมสีดำยุ่งสยายยาวริมฝีปากสีแดงสดภาพที่ทั้งคู่เห็นทำให้ถึงกับสะดุ้งตัวหย่งทั้งสองถึงกับลุกขึ้นจนเรียกสายตาของเพื่อนๆภายในห้องให้หันมามองรวมถึงครูประจำชั้นที่กำลังโฮมรูมอยู่พวกเธอล้ออะไรครูเล่นหรือคุณครูสาวประจำชั้นยิ้มเย็นตาหยีมองเด็กทั้งสองที่จู่ๆก็สะดุ้งตัวพร้อมกับทำสีหน้าราวกับพบเจอตัวประหลาดซึ่งเธอคงคิดมโนไปไกลแล้วว่าคงเป็นตัวเธอเปล่าครับแค่แมลงสาบพอได้ยินว่าแมลงสาบเพื่อนสาวที่นั่งใกล้พวกเขาถึงกับตกใจรีบลุกขึ้นถอยหนีส่งเสียงตกใจไปด้วยเพื่อนผู้ชายบางคนหัวเราะออกมาแค่แมลงสาบน่าไล่มันไปนายก็มาไล่สิเพื่อนผู้หญิงที่นั่งใกล้พวกริวอิจิก็ต่างพากันลุกท่าทางการโกหกของริวอิจิจะทำให้เหตุการณ์ที่พวกเขาตกใจดวงวิญญาณนั้นกลายเป็นเรื่องขบขันไปเสียแล้วยูเอะหันไปมองทาคามูระที่หันมามองพวกเขาทำท่าทางจะลุกสายตามองหาแมลงสาบที่ริวอิจิโกหกราวกับว่าจะมาช่วยพวกเขาไล่ยูเอะมองดีๆวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นเรือนหายไปแล้วพอทุกคนมองหาไม่เห็นสักทีครูสาวจึงตัดสินใจและยูเอะและริวอิจิไปยืนหน้าห้องให้สำนึกผิดโทษฐานก่อกวนการโฮมรูมแทนยูเอะและริวอิจิต่างถอนหายใจโล่งอกแค่โทษให้ไปยืนหน้าห้องพวกเขาไม่อายหรอกดีเสียอีกที่ทั้งคู่จะได้มีเวลายืนคุยเรื่องที่เห็นเมื่อครู่ยูเอะและริวอิจิจึงกล่าวขอโทษและเดินออกนอกห้องเรียนไปยืนกัน2 คนเมื่อเห็นว่าสงบ
ยูเอะพลันมีสีหน้าวิตกครุ่นคิดทันทีเพราะเขาคิดว่าวิญญาณดวงนี้มีพลังงานรุนแรงเกินไปแถมยังยึดติดทาคามูระแทบจะสิงจมเข้าไปจุดนั้นเป็นจุดที่เข้าสิงได้ง่ายๆเลยประสาทสัมผัสทางต้นคอด้านหลังยิ่งปล่อยค้างคาวิญญาณดวงนั้นยิ่งเข้าร่างได้ง่ายคิดว่าทาคามูระไปทำอะไรกับเด็กผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่ายูเอะเริ่มถามเพื่อให้ริวอิจิช่วยวิเคราะห์แต่ทางริวอิจิไหนเลยจะช่วยได้เขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจึงสายหน้าเห็นทีต้องฟังมิสึรุแล้วล่ะหมอนั้นน่าจะช่วยได้งั้นมิสึรุมองเห็นเหมือนพวกเราหรือเปล่ายูเอะจำได้ว่ามิสึรุบอกว่ามีสัมผัสเหมือนกันแต่จากสถานการณ์แล้วดูจะมองไม่เห็นแบบพวกเขารอหมดคาบเรียนค่อยไปคุยกับหมอนั่นก็พอทั้งคู่จึงได้แต่ถอนหายใจปริศนาค้างคาเป็นปมแม้จะกลัวแต่ความสงสัยมันประดังประดาถามทำให้ทั้งสองสงสัยคงต้องหาเรื่องหลอกถามทาคามูระเสียก่อนถ้าอีกฝ่ายเข้าไปพัวพันเรื่องร้ายแรงขึ้นมาพวกเขาจะเดือดร้อนหรืออีกฝ่ายไม่เชื่อขึ้นมาพวกเขาจะถูกหาว่าเพ้อเจ้อไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ณที่แห่งนั้นและต้องการสิ่งใดกันแน่นอนว่าอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปเฮริวอิจิยูเอะทางนี้เด็กหนุ่มร่างสูงโปร่งเรือนผมสีดำนินยาวมัดอย่างเรียบร้อยยืนโบกมือเป็นสัญญาณให้ทั้งคู่มองเห็นริวอิจิที่บ่นครูสาวมาตามทางก็หุบปากลงสักทีเพราะให้คนขาเจ็บไปยืนหน้าชั้นคนสติดีที่ไหนจะทำแต่ดีที่คุณครูยอมให้พวกเขากลับเข้าห้องไม่ได้ยืนนานกว่าที่คิดยามนี้เป็นช่วงพักกลางวันเหล่านักเรียนชายและนักเรียนหญิงต่างพากันออกมาจองโต๊ะทานอาหารในโรงอาหารที่แสนวุ่นวายเหมือนปกติบางคนอาจซื้อพวกขนมปังออกไปทานข้างนอกโรงอาหารหรือไม่ก็ตามจุดต่างๆภายในโรงเรียนความวุ่นวายนี้หากมาช้าและมาสายเกินไปอาหารที่แสนอร่อยและที่หมายตาไว้อาจจะไม่มีวันได้ทานจนต้องพึ่งพาขนมปังและนมกล่องแล้วยายซากุระล่ะมิสึรุริวอิจิเอ่ยถามเมื่อเดินมานั่งโต๊ะที่จองไว้แล้วมองไม่เห็นยายตัวดีที่ชอบมานั่งรวมกับพวกเขาเสมอจนเป็นภาพที่ชินตาไปแล้วคราวนี้มีมิสึรุมาเพิ่มส่วนเพื่อนในแก๊งคนอื่นก็แยกที่นั่งอีกโต๊ะตามประสาของพวกนั้นไปสั่งอาหารนะส่วนพวกไฮบาระก็บอกว่าไปทานกับพวกแฟนมิสึรุกล่าวพร้อมกับถอนหายใจอย่างเบื่อหน่ายแม้จะเป็นพวกร่วมแก๊งร่วมกลุ่มกันแต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวทั้งหมดให้ความสำคัญและรู้จักให้พื้นที่เหล่านั้นหือเจ้าพวกนั้นเนี่ยนะเด็กหนุ่มร่างสูงเรือนผมสีน้ำตาลมองมิสึรุอย่างตกใจเพราะเมื่อก่อนพวกนั้นยังไม่เห็นวีแววว่าจะมีแฟนเลยข่าวนี้เลยทำให้ริวอิจิหัวจกตกใจเดิมช่วงที่เขาคบกับซากุระพวกนั้นต่างก็รับรู้แต่พวกนั้นมีแฟนไม่เห็นจะบอกเขาเลยดันบอกมิสึรุอิจฉาเจ้าพวกนั้นหรือไงมิสึรุสยะยิ้มก่อนจะหัวเราะเบาๆในลำคอจนริวอิจิมองอีกฝ่ายอย่างฉุนมิสึรุเองก็รับรู้แล้วว่าริวอิจิเลิกกับซากุระแล้วแต่เขาไม่ได้รู้สึกว่าแปลกที่สองคนนี้เลิกกันแถมพอเลิกก็ต่างเป็นเพื่อนเหมือนปกติต้องยอมรับว่าซากุระเธอจิตใจกว้างเกินจะคิดเล็กคิดน้อยถึงความสัมพันธ์ของชายหญิงแบบนี้พวกเขาเองก็ยังอยู่ในวัยเด็กการมีความรักเลยมีหลากหลายแบบพวกนายสองคนนี้ถ้าจะรักกันดีนะเสียงหวานกล่าวอย่างเริงร่าก่อนที่คนทั้งคู่จะเหลือบมองร่างระหงที่เดินเข้ามาพร้อมถาดอาหารเป็นซากุระเด็กสาวยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาวแต่แววตาที่มองมาทั้งคู่ดูหยอกล้อพูดอะไรของเธอนะยายบ้าเป็นริวอิจิที่พ่นคำออกมาก่อนตามมาด้วยมิสึรุที่ส่งเสียงเฮิร์ททั้งสองกล่าวด้วยน้ำเสียงเคืองๆกับเด็กสาวที่ยังคงยิ้มหน้าระรื่นซากุระหัวเราะเล็กน้อยก่อนจะนั่งลงข้างๆเด็กหนุ่มดวงตาสวยอย่างยูเอะที่นั่งนิ่งฟังริวอิจิกับมิสึรุเถียงกันมาสักพักแต่เจ้าตัวหันไปมองอะไรก็ไม่รู้จนเด็กสาวเอ่ยถามอย่างสงสัยยูเอะมองอะไรอยู่เหรอจ๊ะเด็กหนุ่มสะดุ้งก่อนจะหันมาตอบเด็กสาวที่นั่งข้างๆมามีอะไรหรอกลืมไปสั่งข้าวขอตัวก่อนนะยูเอะจู่ๆลุกขึ้นแล้วเดินออกไปทันทีโดยไม่ได้หันมาทางริวอิจิเลยเด็กหนุ่มร่างสูงมองเพื่อนสมัยเด็กของตนอย่างอึ้งๆเพราะทุกครั้งพวกตนมักจะถามกันก่อนไปซื้อมิสึรุอมยิ้มก่อนจะสะกิดร่างสูงฉันไปซื้อให้ก็ได้อยากกินอะไรไหนลองบอกมาสิมิสึรุยิ้มขำๆมองสภาพริวอิจิที่ขยับไปไหนลำบากเดิมริวอิจิอยากจะเอ่ยคำพูดกัดอีกคนแต่ตอนนี้ตนต้องยอมรับว่าสภาพร่างกายติดขัดจนริวอิจิต้องหน้าย่นจำใจสั่งข้าวตนเองกับมิสึรุเวลาผ่านไปรวดเร็วทุกชั่วโมงริวอิจิมักสังเกตเห็นยูเอะจับจ้องไปยังทาคามูระตลอดใช่ว่าเขาหึงหวงยูเอะแต่รู้สึกเป็นห่วงอีกฝ่ายมากกว่าหลังเลิกเรียนยูเอะคงต้องเข้าไปหาทาคามูระอย่างแน่นอนเรื่องพวกสิ่งลี้ลับนี้ริวอิจิเคยสัมผัสมันมาแล้วทุกอย่างน่ากลัวจนทำให้หัวใจแทบจะหยุดเต้นได้และแล้วเสียงระฆังก็ดังขึ้นบ่งบอกถึงเวลาเลิกเรียนยามางิชิเธอยังกลับไม่ได้นะเสียงคุณครูสาวประจำชั้นกล่าวขึ้นทำให้ริวอิจิหันไปมองอย่างสงสัยวันนี้เขาอุตส่าห์จะกลับพร้อมกับยูเอะแท้ๆเพราะกลัวมีอะไรบางอย่างที่ไม่ดี
ทำไมล่ะครับผมขาเจ็บกลับก่อนไม่ได้เหรอครับครูริวอิจิกล่าวด้วยน้ำเสียงเซ็งๆใบหน้าคมหล่อฉายแววไม่พอใจเท่าไหร่ยังไงก็ไม่ได้เธอนะขาดเรียนเหตุผลนี้พอฟังขึ้นไหมเธอต้องทำรายงานส่งครูให้เสร็จภายในวันนี้ครูทำไมใจร้ายแบบนี้ล่ะเด็กหนุ่มร่างสูงถึงกับอดครวญซากุระได้แต่ยืนหัวเราะกับมิสึรุที่เห็นริวอิจิลำบากใจยูเอะเองก็ได้แต่ยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นริวอิจิส่งสายตาอ้อนวอนมาให้มิสึรุมานี่หน่อยสิริวอิจิเรียกเพื่อนสนิทร่างโปร่งที่ทำหน้าตาเบื่อหน่ายเมื่อถูกเรียกแต่เจ้าตัวก็เดินเข้าไปหาร่างสูงมีอะไรให้รับใช้วันนี้นายช่วยกลับกับยูเอะหน่อยได้ไหมไม่ต้องถามอะไรมากหรอกนะพรุ่งนี้ฉันเลี้ยงข้าวพูดแบบนี้มันน่าสงสัยเอามากๆแต่ถ้าไปกับยูเอะก็น่าสนใจก็ได้อย่าลืมล่ะร่างสูงโปร่งเอ่ยก่อนจะผลัดตัวออกจากริวอิจิแล้วเดินไปหายูเอะที่กำลังเก็บของอยู่ยูเอะกลับด้วยกันนะมิสึรุชวนเด็กหนุ่มยิ้มจางๆพอเข้าใจเขาก็รู้สึกอบอุ่นใจที่มีมิสึรุตามไปด้วยเหมือนกันได้สิแต่ก่อนหน้านั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ฉันไม่เกี่ยวมิสึรุเอ่ยเขาพูดราวกับว่ายูเอะอยากทำอะไรก็ตามใจเขาจะคอยตามไปยูเอะยิ้มรับเพราะเขารู้สึกว่ามิสึรุเข้าใจเขาโดยไม่ต้องอธิบายเราไปกันเถอะยูเอะเอ่ยขึ้นเมื่อเขาเห็นเป้าหมายของตนเองกำลังเดินออกจากห้องซึ่งมิสึรุก็เดินตามยูเอะไปโดยไม่เอ่ยอะไรก่อนจะหันมายิ้มให้ริวอิจิที่มองยูเอะอย่างกังวลก่อนที่ทั้งคู่จะรับสายตาของเด็กหนุ่มร่างสูงไปนี่ยูเอะตามไปแบบนี้จะดีเหรอมิสึรุเอ่ยถามออกมาหลังจากที่ทั้งคู่เดินออกมาจากนอกโรงเรียนและกำลังเดินตามร่างสูงของทาคามูระมาซากิไปห่างๆยูเอะหันมามองมิสึรุที่เดินอยู่ข้างๆมิสึรุนายเห็นด้วยหรือเปล่าฉันมองไม่เห็นหรอกแต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึกใบหน้าคมหวานเหลียวมองไปยังเป้าหมายอย่างครุ่นคิดก่อนจะหันมามองยูเอะอีกครั้งเพราะตอนจับจ้องมองเขาเหมือนเห็นหมอกเงาดำๆขมุบขมัวรอบๆหัวทาคามูระแล้วนายเห็นอะไรยูเอะวิญญาณน่าเป็นผู้หญิงสวมชุดสีฟ้ากำลังขี่คอทาคามูระอยู่ฉันรู้สึกเป็นห่วงน่ากลัวว่าจะเหมือนกับเด็กหนุ่มหยุดเอ่ยซึ่งมิสึรุก็ไม่ได้เอ่ยถามสาวความต่ออีกเขาเองก็อาจจะรู้เหมือนกันว่าหมายถึงใครฉันคิดว่าควรไปบอกเจ้าตัวนะตามไปแบบนี้มันไม่เกิดประโยชน์หรอกอย่าลืมสิฉันเป็นลูกพระนะเดี๋ยวจะสวดส่งวิญญาณให้เองขอบคุณนะผมรู้สึกอุ่นใจจริงๆที่มีมิสึรุมาด้วยยูเอะระบายยิ้มกว้างและเห็นด้วยว่าตามไปแบบนี้คงไม่มีประโยชน์อะไรทำให้ไม่ประทับใจแน่ๆทั้งคู่จึงตัดสินใจเข้าไปหาทาคามูระมาซากิเพื่อบอกให้เจ้าตัวได้รู้ว่ากำลังแบกสิ่งมีปัญหานั้นอยู่ทาคามูระเด็กหนุ่มร่างสูงที่เดินอยู่ถึงกับหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงเรียกชื่อของตนจากด้านหลังทาคามูระเหลียวมองคนที่เอ่ยเรียกตนอย่างสงสัยโคบายชิซังวาตานาเบซังเรียกผมเหรอทาคามูระหยุดยืนมองทั้งคู่อย่างสงสัยในตาสีเงินเรียวเล็กภายใต้แว่นตาฉายแววคำถามและงุนงงเป็นชายหนุ่มที่น่าเอ็นดูคนหนึ่งจริงใบหน้าหล่อเหลาและนิสัยอ่อนโยนดูเป็นคนที่สามารถพึ่งพาอาศัยได้เขาดูเป็นคนแบบนั้นถ้าไม่ติดว่ามีสิ่งแปลกปลอมขี่คออยู่ใช่แล้วเรามีเรื่องอยากจะคุยด้วยตอนนี้มิสึรุเน้นเสียงแต่สภาพเขาเหมือนนักเลงที่เตรียมหาเรื่องมากกว่ายูเอะยิ้มไม่ได้หัวเราะไม่ออกแถมเพราะดูสีหน้าของเพื่อนร่วมห้องแล้วรู้สึกกังวลใบหน้าของทาคามูระดูซีดเซียวลงกว่าเมื่อเช้ามากเหมือนกับถูกดูดกลืนการคงอยู่ไปทีละนิดได้ไปที่บ้านผมสิอยู่ข้างหน้านี้เองทาคามูระอย่างลังเลที่เขาลังเลไม่ใช่เพราะการมาของทั้งสองแต่เพราะที่บ้านตอนนี้ไม่มีใครอยู่แถมกังวลว่าทั้งสองจะไม่ไปมากกว่ายูเอะเห็นท่าทางมีลับลมคมในแต่เพราะแววตาที่ทั้งกลัวราวกับต้องการที่พึ่งอดไม่ได้ที่ต้องไปอย่างน้อยขอให้ได้เบาะแสสักนิดได้สิยูเอะตอบทาคามูระแสดงสีหน้าโล่งอกแล้วเดินนำทั้งสองมายังบ้านของตนซึ่งไม่ได้อยู่ไกลนักยูเอะเมื่อมาหยุดยืนอยู่หน้าบ้านของทาคามูระเหมือนมีอะไรมาชักจูงให้ร่างบางเงยหน้าขึ้นมองไปยังชั้น2ของบ้านก่อนที่เด็กหนุ่มจะผงะตกใจแม้จะเป็นเพียงวูบเดียวก็เถิดแต่ภาพมันยังติดตายูเอะไม่จางหายผู้หญิงสาวเรือนผมสีดำยุ่งสยายในชุดสีฟ้าใบหน้าซีดเผือดกำลังมองพวกเขาอยู่ริมฝีปากสีแดงสดแสยยิ้มกว้างจนน่ากลัวคนนี้เกี่ยวข้องอะไรกับบ้านทาคามูระแล้วทำไมจะต้องติดตามทาคามูระมาซากิมิสึรุที่เห็นอาการของยูเอะจึงรีบเข้ามาสะกิดอีกฝ่ายเขาคว้าจับแขนของยูเอะไว้ราวกับต้องการเรียกสติฉุดรั้งอีกฝ่ายให้กลับคืนมานายเห็นอะไรยูเอะมิสึรุก้มกระซิบถามยูเอะได้สติกลับมาจึงหันมามองคนข้างๆเขากลืนน้ำลายลงคอรู้สึกว่ามันหนืดจนกลืนไม่ลงได้
ทั้งสองเป็นอะไรหรือเปล่าทาคามูระถามถ้าทางมีอาการหวาดกลัวไม่น้อยสถานที่เรียกว่าบ้านน่าจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสิถึงจะถูกไม่มีอะไรมากแค่คอแห้งนิดหน่อยยูเอะแก้ตัวถ้าทางแบบนั้นทำให้ทาคามูระผ่อนคลายเล็กน้อยอีกฝ่ายยิ้มงั้นทั้งสองคนเข้ามาสิทาคามูระเชิญทั้งคู่เข้ามาในบ้านทั้งยูเอะและมิซึรุต่างก็ไม่อาจคาดเดาได้ว่าเมื่อพวกเขาทั้งคู่เข้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ในความรู้สึกของยูเอะวิญญาณของผู้หญิงสวมชุดสีฟ้าคนนั้นเธออยู่ที่นี่แน่นอนแต่น่าจะเพิ่งปรากฏตัวได้ไม่นานดวงตาสีดำนินราวท้องทะเลลึกเหลือบขึ้นมองแผ่นหลังของทาคามูระมาซากิคนนี้กำลังปิดบังอะไรไว้อยู่กันนะยูเอะยึดชายเสื้อมิซึรุไว้แน่นมากจนคนถูกยึดรู้สึกตัวแต่เด็กหนุ่มร่างโปร่งเชื่อว่าทาคามูระมาซากิคนนี้ไม่น่าจะมีอะไรร้ายแรงเขาจึงหันมาปลอบยูเอะแสงแดดยามเย็นสาดส่องกระทบผนังห้องสีขาวนวลภายในห้องโถงกว้างของบ้านทาคามูระเด็กหนุ่มร่างสูงโปร่งในตาสีเงินเรียวเล็กภายใต้กรอบแววตาไร้ขอบกำลังยกแก้วน้ำชาหอมกรุ่นและของว่างอย่างคุกกี้มาให้แขกทั้งสองยูเอะนั่งมองบรรยากาศภายในบ้านที่ตกแต่งได้เรียบง่ายแต่แฝงความอบอุ่นทว่ายามนี้ดูแสนจะอึดอัดและมืดครึ้มจนเกิดความรู้สึกใจหายมีบางอย่างกำลังปกคลุมการคงอยู่ของคนภายในบ้านอย่างแน่นอนดื่มตามสบายนะสิ้นเสียงทาคามูระจึงเดินไปนั่งยังโซฟาตรงข้ามกับทั้งสองด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนักใบหน้าเรียวที่ดูหล่อเหลาหม่นหมองลงชัดเจนเมื่อมาอยู่ภายในบ้านนายดูเงียบจังเลยนะมิซึรุเกริ่นออกมาก่อนจะยกแก้วชาขึ้นจิบเขามองไปรอบๆอย่างรวดเร็วไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นเพราะเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายบางอย่างที่รายล้อมรอบบ้านหลังนี้แม้จะมองไม่เห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้บ้านหลังนี้ไม่น่าอยู่พ่อกลับไปทำงานหน้าส่วนแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลยังพักรักษาตัวอยู่ลางร้ายชัดๆมิซึรุเบ้ปากทำให้ยูเอะที่นั่งดื่มชาอยู่เงียบๆหันมาสะกิดเพื่อนข้างๆไว้ราวกับเตือนไม่ให้มิซึรุพูดอะไรให้รู้สึกแย่ทาคามูระผมมีเรื่องอยากจะถามนายหน่อยตอบมาตรงนะทาคามูระพยักหน้ารับเมื่อยูเอะพูดจบดูสีหน้าของเด็กหนุ่มร่างสูงแล้วก็ใจหายมันเต็มไปด้วยแววของคนสิ้นหวังนายไปเจออะไรแปลกๆมาหรือเปล่าอย่างเรื่องเหนือธรรมชาติอะไรพวกเนี้ยนะทาคามูระมาซากิสะดุ้งก่อนยกมือขึ้นมาประสานเข้าหากันอย่างคนใช้ความคิดในตาสีเงินฉายแววประหลาดใจก่อนที่จะถอนหายใจยาวราวกับว่าต้องการความช่วยเหลือจริงๆจึงตอบตามตรงหมู่นี้รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างคอยตามผมหน้าผมรู้เพราะเธอคนนั้นยังวงเวียนอยู่ที่นี่ทาคามูระมาซากิสะดุ้งเฮือกตกใจในสิ่งที่ยูเอะพลางมองซ้ายแลขวาอย่างหวาดกลัวก่อนจะหันมามองเพื่อนร่วมชั้นทั้งสองโคบายชิซังเมื่อกี้พูดว่าอะไรน่าตึงโครมเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกระทบดังจากห้องข้างบนทำให้ทั้ง3คนนิ่งเงียบราวกับถูกสาปมิซึรุที่ดื่มชาถึงกับสำลักน้ำหยุดนิ่งไปกับเหตุการณ์อันชวนขนลุกท่าทางเธอที่นายพูดถึงจะไม่พอใจนะยูเอะใบหน้าคมหวานหันมามองเด็กหนุ่มที่ตอนนี้เหงื่อไหลซึมออกมายูเอะเองก็รู้สึกหวาดกลัวเช่นกันทั่วร่างกายรู้สึกชาไปหมดแถมเป็นครั้งแรกที่เขาเอาตัวเองมาเผชิญหน้าตอนนี้ยังไม่เป็นไรหรอกพระอาทิตย์ยังไม่ตกยูเอะกล่าวราวกับปลอบใจตนเองมากกว่ามิซึรุถอนหายใจยาวตอนนี้เขาต้องออกโรงแล้วสิในเมื่อคนอื่นๆมีอาการหวาดกลัวให้ได้เห็นก่อนจะพนมมือขึ้นและสวดมนต์อย่างที่เขาทำประจำก่อนนอนท่ามกลางสายตาของยูเอะและทาคามูระมาซากิเสียงสวดมนต์ราวระฆังกังวานผู้ใดได้ฟังย่อมจดจ่อในน้ำเสียงที่แหบนุ่มลึกชวนอบอุ่นใจบทสวดยังคงดังขึ้นเรื่อยๆสร้างความผ่อนคลายให้แก่เด็กหนุ่มทั้งสองยูเอะเริ่มรู้สึกสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมันโล่งใจและอบอุ่นให้ความรู้สึกปลอดภัยแตกต่างจากริวอิจิคราวนี้คงสงบไปสักพักเรารีบเข้าเรื่องกันดีกว่ามิซึรุเตือนสติแม้ตัวเขาเองฉายแววกังวลและมีความหวาดกลัวให้เพื่อนทั้งสองได้เห็นไล่ไปแล้วหรือทาคามูระกล่าวอย่างอึกอักสีหน้าเหมือนโล่งอกโล่งใจแต่พอได้ยินคำตอบของมิซึรุเท่านั้นสีหน้าชะงักซีดเผือดแบบเดิมทันทีเปล่าแค่สวดมนต์ให้สงบจิตสงบใจเท่านั้นใช้กับคนกับผีไม่แน่ใจเอาละอย่างน้อยก็ช่วยได้ทาคามูระซังเล่าเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นให้ฟังสิพวกเราจะได้ช่วยหาทางแก้ไขแม้เหตุการณ์ที่เกิดทำให้ใจของเขาตกลงไปอยู่เบื้องล่างแต่เด็กหนุ่มร่างสูงพลันรู้สึกอุ่นใจเมื่อมีทั้งสองคนอยู่ด้วยทำให้ความหวาดกลัวเริ่มจางลงมือเรียวสั่นระริกหัวใจเต้นเร็วราวกับจะกระเด็นออกมาภายในหัวคอยนึกถึงสิ่งที่ผ่านมาเพื่อจะเล่าเรื่องราวที่ทำให้เขาทุกข์ทรมานมาจนถึงตอนนี้
ผมเองก็ไม่แน่ใจนักมันเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอนนั้นมีจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาถึงพ่อของผมแต่พ่อของผมไม่อยู่บ้านไปต่างจังหวัดผมเลยนำจดหมายนั้นไปเก็บไว้ที่ห้องทำงานหลังจากนั้นผมก็เริ่มฝันแปลกๆเพราะเป็นแค่ความฝันผมเลยไม่ได้เอะใจจนกระทั่ง2 วันก่อนผมแทบจะนอนไม่หลับมันเมื่อมีใครเรียกอยู่ตลอดเวลาจดหมายนั้นพ่อของนายอ่านยังมิสึรุมีท่าทีสนใจเพราะเขารู้สึกเอะใจกับเหตุการณ์ที่ได้ยินรวมถึงยูเอะเช่นกันไม่รู้สิตั้งแต่ท่านกลับมาจากต่างจังหวัดเป็นช่วงที่แม่ล้มป่วยพอดีผมว่าคงเกี่ยวข้องกับจดหมายฉบับนั้นน่ะเด็กหนุ่มก็ดอกอย่างใช้ความคิดในตาสีดำนินกลมโตน่ารักนั้นหลุบต่ำลงอย่างไม่แน่ใจกับสังหรณ์ของตนเท่าไหร่ในจดหมายนั่นคงมีความลับบางอย่างที่จะไขเรื่องทั้งหมดได้เราไปหาจดหมายนั่นกันเถอะมิสึรุขึ้นยืนมองเพื่อนทั้งสองในเมื่อจดหมายฉบับนั้นส่งมาก่อนที่จะเกิดเรื่องแปลกๆหากอยากรู้คงต้องไปค้นหาจดหมายฉบับนั้นเสียแล้วห้องทำงานพ่อนายอยู่ไหนทาคามุระมาซากิมีสีหน้าลังเลก่อนจะมองขึ้นไปบนเพดานด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนักอยู่ข้างบนตรงที่เกิดเสียงเมื่อกี้ยังไงคงต้องไปหากันแล้วล่ะก่อนพระอาทิตย์จะตกดินจริงๆเสียก่อนยูเอะพยักหน้าอย่างเห็นด้วยกับคำพูดของมิสึรุทั้ง3จึงตกลงกันขึ้นไปยังชั้น2เพื่อไปค้นหาจดหมายซองนั้นต้นเหตุของเหตุการณ์อันแปลกประหลาดเด็กหนุ่มร่างโปร่งบางรู้สึกกดดันอย่างมากเมื่อเดินขึ้นมาถึงชั้น2ของบ้านในตาสีดำนินค่อยๆกลายเป็นสีม่วงแดงเปล่งประกายแวววาวอย่างอัญมณีแต่น่าเสียดายที่ทั้ง2หนุ่มนั้นคงไม่มีโอกาสได้เห็นหากมองเห็นนั้นย่อมหมายถึงชีวิตของพวกเขากำลังเสี่ยงกับความเป็นความตายใบหน้าเรียวมนที่สงบนิ่งกับตะลึงพร้อมกับหยุดเท้าชะงักเมื่อสิ่งที่เขาเห็นอย่างแรกเมื่อมาถึงชั้น2คืนร่างอันซี่เซียวของหญิงสาวในชุดกระโปรงสีฟ้ายืนขวางหน้าประตูห้องเอาไว้ยูเอะรู้ว่ามิสึรุและทาคามุระคงมองไม่เห็นหล่อนอย่างแน่นอนแต่จะให้บอกก็กลัวทาคามุระไม่ยอมเข้าไปภายในห้องรู้สึกถึงความกดดันจนแทบจะยืนไม่อยู่แฮะจู่ๆมิสึรุก็เอ่ยออกมาร่างสูงโปร่งหยุดยืนอยู่หน้าห้องที่วิญญาณของหญิงสาวยืนขวางอยู่ใบหน้าคมหวานเพ่งมองราวกับว่ามองเห็นสิ่งบางอย่างที่อยู่ทางหน้าประตูห้องทาคามุระฟังแล้วดูงงๆแต่ก็เดินไปเปิดประตูห้องอย่างไม่มีอะไรจากนั้นร่างของหญิงสาวก็เลือนหายไปทันทีรีบไปหากันเถิดใจคอผมรู้สึกไม่ดีเลยทาคามุระมาซากิเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือทั้ง3จึงรีบเดินเข้าห้องไปอย่างช่วยไม่ได้ภายในห้องทำงานยิ่งดูอึมครึมหนักเข้าไปอีกบรรยากาศทุกอย่างชวนให้หดหู่และขนลุกความเยือกเย็นที่ไหลผ่านขัวหัวใจทำให้เด็กหนุ่มทั้ง3ถึงกับสั่นทาคามุระเดินไปเปิดลิ้นชักที่โต๊ะทำงานของพ่อก่อนจะค้นหาซองจดหมายอย่างว้าวุ่นใจยูเอะและมิสึรุก็ช่วยกันหาอีกแรงเจอแล้วน้ำเสียงดูตื่นเต้นดีใจของมาซากิดังขึ้นทั้ง3ไม่ได้เอ่ยอะไรให้มากความราวกับรู้ว่าสถานการณ์ต่อจากนี้ควรทำอย่างไรทั้ง3ต่างรีบพากันก้าวเดินออกจากห้องอย่างรู้ทันพร้อมกับแสงของดวงตะวันเริ่มเลือนจางลงมิสึรุเป็นอะไรหรือเปล่ายูเอะเอ่ยถามขณะที่เดินลงบันไดเพื่อมายังห้องโถงกว้างข้างล่างแสงไฟภายในบ้านส่องสว่างแต่เขารู้สึกว่าแสงสว่างจากหลอดไฟหม่นแสงอย่างประหลาดทำให้ยูเอะเห็นใบหน้าของมิสึรุดูซีดลงและดูเหนื่อยล้ายูเอะรู้สึกเป็นห่วงและอดแปลกใจกับอาการผิดปกติของอีกฝ่ายก่อนหน้านั้นยังดูปกติอยู่เลยไม่หรอกสบายมากรีบเปิดซองจดหมายอ่านกันเถอะมิสึรุบอกปัดเหมือนอาการแบบนี้คือปกติที่ชีวิตทั้งชีวิตของเขาอยู่กับมันมาตลอดก่อนจะเดินมานั่งโซฟาและยกชาที่เย็นชืดถ้วยเดิมของตนขึ้นจิบอีกครั้งยูเอะจึงหันมาสนใจทาคามุระที่ยืนจ้องซองจดหมายด้วยสีหน้าวิตกพ่อผมไม่ได้เปิดอ่านมันเลยอย่าคิดมากสิรีบเปิดอ่านเธอเราจะได้รู้เรื่องกันสักทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นมิสึรุพูดตรงไปตรงมาและขวานผ่าซากเสมอต้นเสมอปลายกล่าวราวกับไม่อยากให้อีกฝ่ายลังเลทาคามุระพยักหน้ารับมาถึงขั้นนี้แล้วหากพ่อของเขารู้คงต้องเอ่ยขอโทษคราวหลังก่อนจะค่อยๆเปิดซองจดหมายอ่านรูปใบหนึ่งร่วงหล่นลงมาเมื่อมาซากิเปิดซองขึ้นดูยูเอะเดินมาเก็บรูปโดยอัตโนมัติพร้อมกับใช้สายตาเพ่งพินิจมองรูปถ่ายที่แสนจะเก่าก่อนจะขมวดคิ้วสร้างความสงสัยให้กับทาคามุระมาซากิอย่างมากเป็นอะไรหรือโคบายชิซังรูปนี้ผู้ชายที่อยู่ในรูปนี้น่าเหมือนนายมากเลยทาคามุระมิสึรุและมาซากิต่างอุทานขึ้นอย่างแปลกใจพากันมาดูรูปที่ยูเอะถืออยู่จริงด้วยเหมือนทาคามุระจริงๆมิสึรุก็ดอกด้วยความแปลกใจแม้ใบหน้าจะดูเหนื่อยล้าจริงด้วยครับแต่ว่าแล้วผู้หญิงที่อยู่ข้างๆล่ะยูเอะได้ยินถึงกับกลืนน้ำลายก่อนจะมองเพื่อนทั้งสองก็คือเธอที่เราพูดถึงยังไงล่ะ
แย่ละสิเรื่องชักจะแย่แล้วสรุปว่าที่หล่อนตามทาคามูระเพราะหน้าเหมือนคนในรูปนี้งั้นเหรอแล้วอีกอย่างผู้ชายคนนี้เป็นใครกันมิสึรุชักหัวเสียทำไมมีคนหน้าเหมือนทาคามูระมาซากิขนาดนี้พี่ชายหรือเปล่าหรือญาติคือฉันเองเสียงทุ้มดังขึ้นจากมุมหนึ่งของบ้านใต้เงามืดสลัวที่แสงสว่างส่องไปไม่ถึงเด็กหนุ่มทั้ง3ต่างตื่นตกใจพากันหันมามองยังจุดเดียวกันคุณพ่อมาซากิอุทานเรียกชายวัยกลางคนที่เดินออกมาจากเงามืดชายหนุ่มวัยกลางคนระบายยิ้มเล็กน้อยใบหน้าคมสันดูหล่อเหลาเงียบขรึมสมัยหนุ่มๆคงเนื้อหอมอย่างแน่นอนแม้จะเติบโตจนไม่เห็นแวกดองเด็กหนุ่มในรูปเลยมิสึรุและยูเอะต่างก้มลงทักทายเจ้าบ้านกันอย่างเลิกลักไหนว่าวันนี้จะแวะไปเยี่ยมแม่ก่อนกลับยังไงครับทำไมกลับเร็วพ่อรู้สึกเป็นห่วงลูกเลยกลับบ้านมาก่อนหน้ามาซากิสูดลมหายใจมองสีหน้าที่อ่อนล้าของผู้เป็นพ่อที่ทั้งเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานไหนจะแวะไปดูแลภรรยาที่นอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลอีกเขาเองก็เป็นห่วงพ่อแต่สิ่งที่เขาเจอเป็นเรื่องที่หาคำอธิบายไม่ได้พ่อครับที่พูดว่าคนในรูปคือพ่อน่ะหมายความว่ายังไงมาซากิถามแววตาฉายแววความหวังและความสงสัยนั่นพ่อตอนสมัยเรียนมัธยมปลายนะส่วนผู้หญิงที่อยู่ข้างๆคือเพื่อนสมัยเรียนไม่นึกเลยว่าเธอยังไม่ตัดใจจากพ่อจริงๆพ่อของมาซากิเดินเข้ามาเอารูปถ่ายไปดูหมายความว่ายังไงครับพ่อผู้หญิงในรูปชื่ออิจิโนะมาซากิเธอเป็นเพื่อนที่ดีมากคนหนึ่งพ่อกับเธอสนิทกันจนเพื่อนร่วมชั้นแซวกันว่าเป็นคู่รักมาซากิเองก็เริ่มจริงจังกับคำหยอกล้อแต่พ่อไม่สามารถตอบรับความรักของเธอได้เพราะพ่อรักเธอในฐานะเพื่อนเธอคือเพื่อนคนสำคัญดังนั้นพ่อจึงตั้งชื่อลูกว่ามาซากิยังไงล่ะแต่ว่าทำไมเธอถึงทาคามูระมาซากิหยุดพูดพลางมองมาทางยูเอะและมิสึรุคงเป็นจิตใต้สำนึกกระมังพ่อเพิ่งรู้ว่าเธอผูกคอตายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก่อนที่จดหมายฉบับนั้นจะส่งมาถึงนั่นเป็นจดหมายลาตายของเธอซึ่งพ่อไม่อยากเปิดอ่านพ่อรู้มาโดยตลอดว่าเธอมาวงเวียนในบ้านเราแต่ไม่นึกว่าลูกต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ยูเอะและมิสึรุต่างมองหน้ากันพวกเขาอดแปลกใจไม่ได้ที่คุณพ่อมาซากิรู้เรื่องนี้มาโดยตลอดขอโทษนะครับคุณทาคามูระคุณรู้มาตลอดเลยหรือครับยูเอะถามแทรกสองพ่อลูกชายหนุ่มวัยกลางคนพยักหน้ารับงั้นจะรออะไรอีกละตอนนี้ยังไม่สายหรอกนะถ้าปล่อยไปเรื่อยๆวิญญาณของเธอจะไม่ไปสู่สุคติมิสึรุกล่าวอย่างมั่นใจแต่ก็รอฟังความคิดเห็นของทุกคนผมก็ว่าอย่างนั้นครับคุณทาคามูระตอนนี้เธอก็ยังวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้บอกเธอให้หายกังวลเถอะครับยูเอะเสริมเพราะอย่างไรดวงวิญญาณดวงนี้อยากจะสื่อสารกับคนในบ้านแต่การทำแบบนี้อาจจะร้ายแรงไปหน่อยอย่างไรคนกับผีย่อมอยู่ด้วยกันไม่ได้ทั้งหมดจึงตกลงกันว่าจะทำตามที่บอกหลังจากนั้นคุณทาคามูระจึงได้จุดธูปพร้อมกับวิญญาณที่ยังไม่ไปสู่สุคติของอิจิโนะมาซากิท่ามกลางสายตาของยูเอะที่สามารถมองเห็นวิญญาณได้ดูท่าทางวิญญาณของเธอจะรับรู้ถึงความรู้สึกของเจ้าบ้านทาคามูระจนลดความกดดันลงความรู้สึกเยือกเย็นที่สัมผัสได้ค่อยๆเลือนรางจากนั้นก็เป็นตาของมิสึรุที่สวดมนต์ส่งวิญญาณของเธอไปสู่สุคติสมกับเป็นลูกพระหลานชายเจ้าอาวาสของวัดในเขตอที่ยูเอะอาศัยอยู่หมดเรื่องสักทีสินะแต่ยังไงก็ต้องพาทุกคนในครอบครัวไปปัดเป่าเรียกขวัญที่วัดกับตาแก่ปู่ถึงจะดีที่สุดมิสึรุอย่างอารมณ์ดีแม้สีหน้าจะไม่คลายลงจากความเหนื่อยล้าหลังจากจัดการเรื่องจบท้องฟ้าจึงมืดทั้งสองจึงลากลับบ้านเพื่อกลับไปพักผ่อนมิสึรุรับหน้าที่อาสาไปส่งยูเอะที่ยังไม่ชินเส้นทางในตอนกลางคืนจนมาถึงบ้านของเด็กหนุ่มอย่างปลอดภัยราวกับทำตามสัญญาที่มีไว้ให้กับริวอิจิพรุ่งนี้เจอกันนะยูเอะมิสึรุส่งยิ้มก่อนจะเดินจากไปถึงอย่างนั้นก็เธอยูเอะก็อดเป็นห่วงไม่ได้และก็แปลกใจอย่างมากที่มิสึรุเกิดอาการอย่างนั้นถึงจะรู้ว่ามิสึรุมีสัมผัสทางวิญญาณเบาบางแต่ก็ไม่ถึงขนาดดูดซาบสัมผัสของอีกโลกได้แต่เท่าที่ดูจากอาการแล้วมิสึรุดูดซาบแรงกดดันของวิญญาณเข้าไปอย่างไม่รู้ตัวหรือว่าจะเป็นเพราะเรายูเอะพึมพำกับตนเองเบาดวงตาสีดำนินเรียวกลมอย่างผลอัลมอนด์มองตามแผ่นหลังอีกฝ่ายจนหายไปจากการมองเห็นโอ้ยเป็นอะไรหน้าเมื่อก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยนี้มิสึรุเดินบ่นอุบอิบอย่างหงุดหงิดกับอาการเจ็บป่วยของตนเองที่เกิดกระทันหันอีกแล้วก่อนหน้านั้นเขาก็เป็นจนต้องหยุดเรียนไปเป็นอาทิตย์มิสึรุเองก็เริ่มสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนจนลืมสังเกตว่ามีใครบางคนยืนอยู่เบื้องหน้าไม่ไกลนักวาตานาเบะมิสึรุเสียงทุ้มนิ่งเรียบเย็นยะเยือกเปล่งออกมาจนคนฟังยังแปลกใจ
เด็กหนุ่มร่างโปร่งยืนเดินเพ่งมองชายหนุ่มปริศนาเรือนผมสีเงินยาวดูลึกลับและงดงามใบหน้าคมคายหล่อเหลาที่ยืนอยู่เบื้องหน้าร่างกายของมิสึรุที่ไม่ดีอยู่แล้วเกิดอาการสั่นเลือดอุ่นที่ไหลเวียนอยู่พลันชะงักจนเหมือนจะทำให้หน้ามืดเอาได้หัวใจของเขาราวกับจะหยุดชะงักเขาเหมือนคุ้นเคยกับชายผู้นี้นายเป็นใครกันรู้จักฉันได้ยังไงมิสึรุกล่าวด้วยน้ำเสียงไม่พอใจเท่าไหร่ชายหนุ่มเบื้องหน้าเพียงระบายยิ้มตอบก่อนจะสาวเท้าเดินตรงมายังเด็กหนุ่มมิสึรุรู้สึกไม่ปลอดภัยจึงจะเดินถอยหนีแต่ร่างกายกลับไม่ขยับเลยเด็กดีอยู่เฉยๆอีกฝ่ายกล่าวด้วยน้ำเสียงเช่นเดิมเรือนผมสีเงินยาวสยายพลิ้วตามแรงเคลื่อนไหวในตาสีเงินเช่นเดียวกับเรือนผมจับจ้องมองมิสึรุอยากตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเสียแต่ปากดันไม่ขยับเด็กหนุ่มสัมผัสได้ถึงไอดำมืดบางอย่างจากเงาที่ดำทมิฬยิ่งกว่าความมืดที่ทอดลงพื้นเงาของฝ่ายนั้นตกสะท้อนรูปร่างของมนุษย์มากมายอัดแน่นอยู่ในนั้นกำลังแย่งชิงกันเพื่อออกมาจากการถูกกักขังในเงาความชั่วร้ายที่อยู่รอบๆตัวอีกฝ่ายเผยออกมาอย่างไม่ปกปิดมิสึรุคุ้นเคยกับความรู้สึกตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นสายตาจึงเพ่งมองไปยังต่างหูรูปกางเขนเปล่งประกายเมื่อกระทบแสงไฟจากหลอดนีออนข้างถนนมิสึรุแทบรู้สึกโกรธที่ตนเองไม่สามารถทำอะไรได้เลยจนอีกฝ่ายเดินเข้ามาใกล้ดูดซับไอวิญญาณกลับมาเยอะเลยสินะเหมือนกับยูเอะเลยที่สามารถดูดซับมันได้แต่มันแตกต่างกันราวกับฟ้าเพราะยูเอะสามารถชำระไอวิญญาณได้คำพูดที่เย็นเยียบกล่าวกับมิสึรุราวกับพูดกับสิ่งของมีตำหนิหรืออาจจะมีตำหนิจริงๆมิสึรุอยากจะเอ่ยเถียงอีกฝ่ายแต่ก็ทำไม่ได้ภายในใจมีแต่ความสงสัยแล้วยูเอะที่อีกฝ่ายเอ่ยถึงใช่โคบายาชิยูเอะเพื่อนของเขาหรือเปล่าแต่แล้วเด็กหนุ่มกับต้องสะดุ้งเมื่อมือหนาเย็นเฉียบสัมผัสใบหน้ามันหาความอบอุ่นไม่ได้เลยหรือว่าชายคนนี้อาจจะเป็นคนของอีกโลกของวิญญาณดวงตาสวยเหลือบลงมองเงาหน้าสยดสยองเป็นการตอกย้ำว่าคนนี้ไม่น่าใช่มนุษย์แม้ความสงสัยจะมีมากมายแต่มิสึรุก็ไม่สามารถทำอะไรอีกฝ่ายได้ก่อนหน้านี้เธอถามผมสินะว่าผมคือใครมิสึรุสบตาอีกฝ่ายทันที่เมื่อได้ยินใบหน้าคมหล่อเหลาของอีกฝ่ายระบายยิ้มดูเย็นชาจำไม่ได้แล้วหรือเราน่าเคยเจอกันครั้งหนึ่งในป่าไผ่ยังไงมิสึรุรู้สึกตัวชาว่าไปทั้งตัวภาพที่ลืมเลือนในอดีตค่อยๆกลับมาอีกครั้งพร้อมริมฝีปากเย็นเฉียบที่แสยิ้มออกมาความทรงจำที่หายไปช่วงวัยเด็กของมิสึรุราวกับค่อยๆถูกรื้อฟื้นเขากลับมาปรากฏตัวอีกครั้งผู้ชายที่ทำร้ายเขาในวัยเด็กอย่างบ้าคลั่งคนนั้นจบตอนที่ 7เรื่องนี้ช่วงแรกๆจะเป็นการปูพรมความเกี่ยวข้องของตัวละครหลังจากนั้นจะเริ่มกระชับไขปริศนาพร้อมเรื่องราวลี้ลับค่ะเราไม่ได้เน้นฉากหวานของตัวละครเน้นเนื้อหาจะมีซีนหวานน้อยมากๆแต่ก็มีแทรกจำมาซากิคุงไว้นะคะที่จริงเฉลยตัวตนเขาอยู่ในตอนพิเศษหลังจบเนื้อเรื่องทั้งหมดหากชอบเนื้อหาสามารถตามไปอ่านฟรีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะเนื้อหาไม่ได้แก้คำผิดแต่ตอนทำนิยายเสียงเราแก้ไว้แล้วเจอกันตอนต่อไปค่ะ